ผมขออนุญาตมาแชร์นะว่าอาทิตย์นี้ผมไปดูอะไรมานะบางคนก็อาจจะไม่ชอบเวลาผมเอาหนังมาคุยบางคนก็อาจจะชอบนะแต่ว่าผมเรียนตรงนี้เลยว่าเอาเฮียกูจะพูดอะมึงคุยอะไรอะกูรายการกูอะกูอยากเล่าอะผมไปดูนี่มาพี่บวงอาทิตย์นี้ที่ผมประทับใจมากคือ stand up ที่อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงมากแต่ผมอยากแนะนำใครที่เป็นสาย stand up เนี่ยอยากให้ไปดูก็คือ Mike Epps พี่บวงรู้จักคนนี้ไหมมันต้องเห็นหน้าอาจจะเคยเห็นหน้าแต่ว่าไม่ได้จำชื่อเป็นคนดำไอ้เชี่ยคือเขาไม่ได้เป็นคนดังมากๆแต่ว่ามันอยู่ใน Netflix เขาเพิ่งมาใหม่stand up special เขาชื่อ delusional คือเขาจะค่อนข้าง low key เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเล่นมุกเป็นมุก culture เป็นมุกเกี่ยวกับคนดำอยู่ใน community คนดำเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เป็นมุกที่มันแมสมากแล้วมันก็มีงานที่ดีบ้างแย่บ้างแต่ว่างานนี้ล่าสุด delusional อ่ะใครที่เป็น stand up ผมอยากให้ไปดูผมว่าเป็นงานหนึ่งที่ดีมากๆของเขามาเล่าเกี่ยวกับความเป็นมาก่อนจะมาเป็น Mike Epps ที่เป็น stand up comedy ซึ่งเขาเป็นรุ่นเดียวกับพวกเดฟชาเพลแหละอายุอานามรุ่นเดียวกันก็พูดถึงการเริ่มต้นชีวิตจากแบบเข้าคุกไม่มีงานต้องไปนอนตามบ้านคนอื่นไปนอนในที่สาธารณะแล้วปลุกปั่นสู้ชีวิตจนกว่าจะได้มาเป็น stand up ที่มีพื้นที่มีพื้นเสียงอะไรแบบเนี้ยแล้วผมว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งในโชว์ที่ทำได้ดีมากผมไม่ได้เห็นงานของ Mike Epps ที่มันสมบูรณ์แบบขนาดนี้มานานละส่วนใหญ่ที่ผ่านมามันก็แบบบางทีก็แบบก่อยๆอะไรอย่างงี้บ้างอันนี้คืออันแรกที่อยากจะมาแนะนำอันที่สองคืองานของพี่โน้ตอุดมเพิ่งมี stand up อันใหม่ลง Netflix อาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นอยู่พี่บอกเห็นไหมชื่อว่า Still Alive เห็นเป็นกระแสแบบว่าคนมาโพสต์มีมใน Facebook อยู่ผมไปดูมาแล้วขออนุญาตพี่โน้ตกับ1กับ2กับ3รีวิวแบบว่ารีวิวจริงใจคืออันนี้เราไม่ต้องเถียงกันหรอกว่าพี่โน้ตเนี่ยเป็น stand up legendary แล้วแต่ผมรู้สึกว่างานอันเนี้ยของพี่โน้ตอะมีความอืดและมีความเหนื่อยค่อนข้างสูงมันเป็นความรู้สึกที่ผมสัมผัสในช่วงเวลาแรกแม้พี่โน้ตจะตัดจากที่เมื่อก่อนทำเดี่ยวแบบ3ชั่วโมงครึ่ง4ชั่วโมงอะตอนนี้พี่โน้ตพยายามตัดให้เหลือแบบ2ชั่วโมงกว่าแล้วอะแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าเราโตขึ้นด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าหลายคนก็เอนจอยหลายคนก็บอกว่าสนุกแต่เพราะว่าพอผมดูสแตนด์อัพเมืองนอกเยอะมั้งแล้วแบบว่าริทึมของโจ๊กของเมืองนอกมันจะเป็นแบบว่าเหมือนกับว่ามีช่วงหยุดแล้วช่วงฮาช่วงหยุดช่วงฮามันสั้นอะแต่ละโจ๊กมันไม่เยอะมากกว่าพอมึงขึ้นเพรมิสแล้วมึงเจอพันช์ไลน์มันไม่ได้เยอะมากเนี่ยแล้วมันก็ต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ยผมเลยอาจจะมันค่อนข้างถี่มันค่อนข้างถี่ผมอาจจะติดกับแพทเทิร์นนี้ไหมก็ไม่รู้ทีนี้พอมาดูพี่โน้ตในยุคปัจจุบันอ่ะผมเลยรู้สึกว่าพี่โน้ตให้น้ำหนักกับงานโชว์กับฉากแบ็กกราวด์หรืออะไรงี้เยอะแต่ว่าคุณภาพของการขึ้นไปดึงความสนใจของคนบนเวทีอ่ะผมรู้สึกส่วนตัวว่ามันน้อยลงโดยที่พี่โน้ตเริ่มเปิดประเด็นมาถึงเรื่องของความเชื่อที่พี่โน้ตมีความเชื่อเรื่องสายมูสายผีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็เป็นสายนี้อยู่แล้วผมได้ยินเรื่องประมาณนี้ค่อนข้างบ่อยจากพี่โน้ตหลังๆเล่าเรื่องพวกนี้เยอะแต่ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีมุมมองอะไรที่มันฉีกที่มันแตกต่างที่มันแบบว่าผมรู้สึกว่าพันช์ไลน์มันไม่แข็งคือแน่นอนว่าสกิลการเล่าเรื่องของพี่โน้ตคือมันท็อปอยู่แล้วล่ะเขาเล่าเนื้อเรื่องแล้วมันน่าติดตามมันน่าสนุกเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันได้กลับไปมันไม่ท้าทายกับคนในยุคปัจจุบันนี้ขนาดนั้นแต่ว่าอันนึงที่ผมได้และผมชอบก็คือที่พี่โน้ตเขาแชร์เรื่องความเครียดส่วนตัวของเขาของการเป็น stand up comedy การที่มึงจะต้องเสพข้อมูลเรื่องราวต่างๆในชีวิตแล้วมาแปลงสารให้มันเป็นคอมเมดี้เป็นโจ๊กเนี้ยสุดท้ายแล้วมันเป็นเหมือนกับว่ามันไปทำให้เขาเครียดอย่างรุนแรงสะสมในชีวิตเขาอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ผมไม่รู้พี่บวงเป็นหรือเปล่าแต่ว่ากูเป็นนึกว่าพี่บวงหลังๆอ่ะมึงทำอาชีพอย่างเงี้ยมึงมานั่งคุยหรือว่าคุยเรื่องเครียดบ้างคุยเรื่องตลกบ้างอ่ะมึงเคยสังเกตตัวเองว่าบางทีไอสิ่งที่เราทำไองานที่เราทำเนี่ยนั่งพอดแคสต์เนี่ยมันสร้างความเครียดให้มึงไหมหรือว่าพี่บวงไม่เครียดอะไรพี่บวงมาแบบมากระโจเหี่ยวอยู่แล้วทุกครั้งมันเลยไม่ได้มีผลกับมึงมากก็คือมันก็มีผลกระทบกับผมน้อยนะแต่ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าพอทำไปเรื่อยๆมันก็สะสมคือมันจะมีไดเลม่าหนึ่งในหัวอยู่ตลอดที่แบบว่าหลังๆมันก็เริ่มสะสมก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่แคร์คือเราเป็นคนเหี้ยป่ะวะในมุมหนึ่งแต่ถ้าเราแคร์มันก็สุขภาพจิตเราแย่นึกออกปะมันเป็นไดเลม่าที่เราพยายามที่จะไม่แคร์แต่คือถ้าเราปล่อยมันก็คือ
เราจะทำเป็นนิสัยแล้วเราจะ treat กับคนรอบข้างเราแบบนี้ด้วยหรือเปล่า เราก็จะปฏิบัติกับคนรอบข้างแบบไม่แคร์แล้วหรือเปล่าแต่ ใช่ มันเป็นแค่ไดเลม่าในหัวที่มันเกิดขึ้นนะ อืม แล้วผมก็เลยคิดว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือ เราก็ต้องพยายามคุยกับตัวเองเลย อืม แบบจริงจังว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะแยกให้ออก ว่าเรื่องไหนเราควรจะปล่อย เรื่องไหนเราควรจะยึดเอาไว้แบบเนี้ย ก็ต้องพยายาม เรียกว่ามันก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกับตัวเอง คือ ต้องรักษาบาลานซ์ ผมเรียนตรงๆเลยว่า ผมอาจจะไม่เข้าใจว่าพี่โน้ตเครียดขนาดไหนนะ มันคงต้องเครียดหนักแหละ เพราะว่างานโชว์ที่เป็นงานไลฟ์ไม่ใช่แบบว่าไลฟ์เหมือนที่เราไลฟ์นะ แต่ว่างานบนเวทีจริงๆมันมีความกดดันสูง มันมีสิ่งที่มึงแบกภาระในการทำโชว์ให้มันสมบูรณ์แบบ ผมว่าเรื่องเนี้ยผมไม่ตั้งคำถามเลย แต่ผมแชร์ในมุมผมว่าผมสัมผัสได้ว่า แม้ผมจะเอนจอยการทำพอดแคสต์นั่งคุยกับพี่บวงโปกฮาสบายๆนะ แต่ว่าอันนี้ผมเรียนตรงๆสำหรับใครไม่ทราบ ผมเทคยาซึมเศร้ามานานแล้วยังต้องเทคอย่างต่อเนื่องนะทุกวันนี้แม้มันจะเป็นงานที่ดูเหมือนจิวๆที่สุดแล้วอะแต่ว่ามันเปลี่ยนสิ่งหนึ่งไปที่เห็นชัดเจนเลยแล้วคนรอบตัวบอกเลยก็คือว่า ก่อนที่กูจะได้มาทำงานนี้เนี่ยกูใช้ชีวิตแบบปกติก็คือเหมือนอยู่กับปัจจุบันตลอดมีอะไรทำก็ทำแต่ว่ากลายเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ยเวลากูเดินไปกินข้าวหรือว่ากูออกไปใช้เวลากับคนอื่นเนี่ยสมองมันคิดตลอดเลยพี่บงกูจะวิเคราะห์ข่าวกูจะนั่งนึกเรื่องนู้นนึกเรื่องเนี้ยแล้วพยายามจะตบให้มันเป็นรูปของการเอามาเล่าตลอดเวลาแล้วมันมาถึงจุดที่คนรอบข้างเริ่มเตือนแล้วว่ากูเริ่มล่องลอยแล้วกูดูเหมือนเป็นคนคุยกับตัวเองตลอดเวลาแล้วกูไม่อยู่กับปัจจุบันสายตากูมันไม่อยู่กับสภาพรอบข้างแล้วอะไรเงี้ยแล้วถ้ากูหยุดยาไปแค่แบบวัน2 วันนะอารมณ์กูเหวี่ยงเลยเหวี่ยงแบบรุนแรงมากกูก็รู้สึกว่ากูทำงานเนี้ยอันนี้กูไม่ปฏิเสธว่ากูแฮปปี้เว้ยกูแฮปปี้มากแล้วมันก็อยู่ในลูปชีวิตที่ค่อนข้างดีแต่บางทีอ่ะกูไม่อยากจะให้ตัวเองแบบว่ามันเหมือนกับมันติดยาไปทุกวันนะคือมึงต้องพึ่งยาตลอดนะบางทีกูแอบไม่เทคยาตามที่หมอแนะนำแล้วมันมีวันหนึ่งคือกูหยุดยาซึมเศร้าไป2 วันหยุดด้วยตัวเองเพราะว่าคิดว่าไอ้เชี่ยกูก็ไม่ได้ซึมเศร้ากูก็ไม่ได้อารมณ์เหวี่ยงกูก็แบบปกติแฮปปี้เล่นเกมชิวๆอ่ะแล้ววันนั้นอ่ะกูลงไปอาบน้ำเว้ยพี่บวงเพิ่งเล่นเกมเสร็จเล่นเกมแบบฮาๆโปกฮาอย่างเงี้ยลงไปอาบน้ำแล้วอยู่ดีอ่ะมันมีความรู้สึกหนึ่งอ่ะแม่งกระแทกเข้ามาเว้ยกูรู้สึกว่ากูไม่อยากทำพอดแคสต์นี่ละกูเตรียมใจเลยว่าไอ้เชี่ยความรู้สึกนี้แม่งเป็นความรู้สึกที่กูหลงตัวเองแล้วกูเตรียมพร้อมว่าเดี๋ยวกูอาบน้ำเสร็จอ่ะกูจะมาบอกพี่บุ๋มว่ากูจะหยุดทำพอดแคสต์ไอ้เชี่ยมันรุนแรงแบบว่ามันไม่ได้เป็นแค่ไอเดียมันเข้ามาในหัวด้วยแต่ว่ามันกำลังจะกำหนดให้กูเริ่มกระทำแล้วว่ากูเลิกละกูไม่ทำละกูพอละมันแย่มากเลยที่กูมาทำอะไรมันดูไร้ประโยชน์สิ้นดีอะไรเงี้ยไอ้เชี่ยแล้วพอออกมาจากห้องน้ำกูก็เลยไปปรึกษาแฟนกูที่เป็นจิตเวชเนี่ยเขาก็เลยเตือนสติกูว่าเฮ้ยอย่าลืมนะว่าเธอกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังเทคยาซึมเศร้าอยู่ยังเทคยาตามปกติหรือเปล่ากูก็เลยบอกว่าแอบไม่ได้กินมา2 วันเขาบอกนี่ไงเพราะว่าสภาวะของเธอตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่แพทย์ที่เป็นแพทย์ประจำกูเองก็บอกว่าสภาพสมองและฮอร์โมนกูตัวนี้มันไม่ได้มากเลยแล้วกูไม่อยู่ในช่วงเวลาที่จะได้หยุดยาอะไรเหล่านี้คือแพทย์ยังบังคับเทคยา6 เดือน1 ปีล่วงหน้าแบบว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่กูจะได้หยุดยาก็พอกูกินยาปุ๊บเอากลับมารู้สึกดีเลยพี่วงชิวๆสบายๆคือทุกวันเนี่ยกูล่าเริงกูยืนอยู่ได้ด้วยยาซึมเศร้าเนี่ยไอ้เหี้ยไม่งั้นไม่เป็นปกติอย่างนี้ด้วยหนักขนาดนั้นไม่แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องถามว่าแต่กูก็ไม่รู้ว่าหมอเขาจะตอบได้ไหมกูต้องถามว่าที่มึงต้องเทคยาเนี่ยมันเป็นเพราะพอดแคสต์หรือเปล่าคือถ้ายังทำพอดแคสต์ต่อไปอ่ะมันต้องเทคยาไปเรื่อยๆแล้วถ้าสมมติหยุดทำคือมึงอาจจะต้องเทคยาไปอีกพักหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายมึงจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติโดยที่ไม่ต้องเทคยาได้แบบนี้ไหมคือถ้าเป็นแบบนี้กูก็ไอ้เชี่ยถ้าในฐานะเพื่อนกูก็ไม่อยากจะทำต่อนะเว้ยถ้าจะแบบว่าต้องลากเพื่อนให้แบบว่ามาเทคยานึกออกปะเข้าใจไม่แต่ว่าแต่เราต้อง verify ก่อนว่าปัญหามันคืออย่างที่กูพูดหรือเปล่าเข้าใจไหมเข้าใจเท่าที่กูเข้าใจเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่กูคุยกับแพทย์กับอีกส่วนหนึ่งที่กูคิดเอาเองส่วนหนึ่งที่มาจากแพทย์ก็คือว่า
กูอยู่ในสภาวะซึมเศร้ามานานก่อนที่กูจะมาเจอหมอแล้ว ตั้งแต่กูอยู่ไทยแล้ว กูเทคยามานานแล้ว แล้วก็คงได้รับผลกระทบทางสมองค่อนข้างเยอะ แต่อีกส่วนหนึ่งที่เมื่อกี้มีคนพิมพ์ก็มีส่วน และอันนี้ผมอยากจะเอามาแชร์ คือเวลาผมกลับไทยเนี่ย ผมใช้กัญชาเยอะ แล้วการใช้กัญชาเยอะเนี่ย แม้จะเป็นช่วงที่อยู่ไทยเนี่ย มันไม่ทำให้สภาวะของสมองผมมันทำงานได้ปกติ เพราะว่าสมองผมมันเหมือนกับว่ามันงงอะอยู่แบบปกติอย่างนี้มึงมียาที่มากระตุ้นเซโรโทนินกับโดพามีนมึงออกมาให้ทีละนิดทีละน้อย แต่พอกลับไทยไปอย่างเงี้ยมีการใช้กัญชาเยอะในช่วงเวลาสั้นๆ แล้วมันอาจจะทำให้สมองมีการหลั่งโดพามีนออกมาอย่างรุนแรง แล้วก็เหมือนกับว่าระบบมันก็ไม่รันปกติ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็มีส่วนกับอดีตที่ผมอาจจะเผชิญสภาวะนี้มานาน สิ่งที่แพทย์บอกก็คือว่าถ้ารักษาระดับการทานยาอย่างนี้ไปอีก6 เดือนได้ แล้วดูแลสุขภาพเรื่องการนอนให้มีคุณภาพแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้กัญชาเนี่ยเขาบอกว่า6 เดือนก็หยุดยาได้ แต่มันอยู่ที่การดูแลสุขภาพและการใช้ชีวิตของคุณพี่บุ๋มพอเข้าใจไหม ถ้าอย่างนี้ก็พอเห็นภาพ พี่บุ๋มอย่าเพิ่งหยุดทางพอดแคสต์กับผมดิ ไม่คือผมพูดตรงๆว่าผมก็เคยมีความคิดว่าอยากจะเลิกทำนะ เหรอ แต่ว่าความคิดของผมจริงๆมันมีตั้งแต่ก่อนทำพอดแคสต์แล้วคือ What? ผมจะเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งก็คือ แล้วมันจะมาเรื่อยๆไอความรู้สึกเนี้ยแต่มันไม่ได้อยู่นานแล้วมันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่รุนแรงมากด้วยความที่เราทำอาชีพที่มันค่อนข้างโชคดีว่ารายได้มันเยอะนะพูดตรงๆผมก็มีเงินของผมส่วนหนึ่งใช่ปะผมรู้สึกว่าเงินส่วนเนี้ยถ้าผมไม่ทำเฮี้ยอะไรเลยนะวันๆนั่งอยู่เฉยๆผมอยู่ได้ประมาณ5 ปี10 ปีชิวๆสบายบางทีแบบว่ามันเป็นความคิดที่แล่นเข้ามาในหัว อย่างที่บอกนานแล้วนะตั้งแต่ก่อนจะทำพอดคาสต์แล้วว่าแบบอยากนั่งอยู่เฉยๆที่บ้านแบบไม่ทำอะไรแล้วนั่งอยู่เฉยๆสัก5 ปีพอเงินหมดค่อยกลับมาทำนึกออกปะเข้าใจแล้วพอมันแวบมาเรื่อยๆมันก็คือแบบไอ้เชี่ยหรือว่ากูจะบอกพี่บิ๊กว่าแบบเฮ้ยกูจะหายตัวไปสัก5 ปีวะแบบเนี้ยคือแค่แบบว่าหายไปแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาหายไปไหนแต่มันคือกูเคยไปน่านเว้ยแล้วกูชอบความสโลว์ไลฟ์ของจังหวัดน่านมากเลยกูอยากแบบว่าไปอยู่ที่น่านวันๆก็แบบเดินไปเดินมาไอ้เชี่ยคือกูไม่รู้ว่ามันเป็นตัวเมืองหรือเปล่านะตอนที่กูไปแต่กูจำได้ว่าแม่งเป็นแบบว่าเหมือนเป็นบล็อกเล็กๆแล้วก็บ้านแบบบ้านไม้ชั้น2 ชั้นแล้วตรงกลางมันเหมือนมันเป็นลานเมืองเว้ยแล้วตอนเย็นคนแม่งก็จะออกมาจากในบ้านมานั่งอยู่ตรงกลางเมืองแล้วก็กินข้าวแล้วก็ร้องรำทำเพลงกันอยู่ตรงนั้นแล้วกูชอบบรรยากาศแบบนั้นมากเลยกูอยากจะแบบไอ้เหี้ยกูหยุดทุกอย่างแล้วกูก็ไปอยู่ที่น่านอยู่ตรงนั้นแล้วกูก็นั่งเดินไปเดินมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยชักว่าวไหมอะไรนะชักว่าวไหมก็ว่าวบ้างสบายๆนะเล็กน้อยคือแต่อย่างที่บอกมันไม่ใช่ความรู้สึกที่แบบแรงกล้าที่แบบเฮ้ยกูไปพรุ่งนี้เลยดีกว่ากูหยุดทำทุกอย่างมันแค่ว่าเรามีออปชันในชีวิตนึกออกใช่ปะเข้าใจอยากแบบอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากจะเป็นความรู้สึกด้วยว่าเฮ้ยจะเลิกทำแล้วนะแค่อยากจะหายไปเฉยๆให้มันมีความรู้สึกแบบนี้แหละอันนี้ก็คือพูดตรงๆว่ามันมีแบบมันอยากพักบ้างเราไม่ได้แบบว่า act on it ใช่ปะเราไม่ได้ทำตามความรู้สึกที่มีสรุปก็คือยังไม่หายไปนะฮะบิ๊กบวงพอดแคสต์ยังอยู่นะฮะยังไปต่อถ้าถามเรื่องแบบว่ามันมีแบบอะไรที่มันมารบกวนจิตใจมันก็มีบ้างกูว่ามันก็คงเป็นเรื่องปกติของชีวิตแหละไม่ว่าจะทำอะไรก็คงจะมีหมดผมเข้าใจเลยโดยเฉพาะพี่บวงตอนนี้สภาวะที่อยู่ที่บ้านบางทีมันมีปัญหาในครอบครัวมันก็อึดอัดอันนี้กูเข้าใจได้เลยพี่บวงมันเป็นเหตุผลหนึ่งพี่บวงจะเก็ตเลยก็คือนี่แต่ผมต้องหนีไปญี่ปุ่นนี่แหละไอ้เหี้ยก็เพราะว่ามันเจอสภาวะอย่างนี้นานๆแล้วมันรู้สึกว่าไอ้เชี่ยเราพื้นที่ปลอดภัยเรามันไม่ค่อยปลอดภัยพื้นที่ปลอดภัยเรามันไม่สงบแล้วแล้วกูก็ได้มีโอกาสทำแล้วแต่ว่ากูผ่านโปรเซสนั้นมาแล้วก็กลับมาอยู่ในจุดเดิมแล้วทุกอย่างมันก็ดีขึ้นก็โอเคขอบคุณไอซ์เบรกนะฮะ7341เป็นกำลังใจให้พวกพี่ควงกระดอต่อนะฮะโอ้ขอบคุณครับก็โดเข้ามาให้กำลังใจนะขอบคุณทุกท่านมากนะฮะที่ให้กำลังใจเข้ามาเรายังสู้ต่อไปนะผมไม่ได้มีความเบื่อหรือความไม่อยากทำงานนี้เลยผมชอบงานนี้มากเป็นอะไรที่ดีใจที่ได้คอนเนคกับผู้คนแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทางไปกับหลายๆคนที่ติดตามแล้วก็ได้รู้จักตัวตนผมมากขึ้นนะฮะ
คิดว่าตัวเองโชคดี ที่แบบว่าได้เจอผู้คนดีๆทำงานที่เราแฮปปี้อย่างเงี้ย อืม ชีวิตเรามันก็มีปัญหาบ้างมีขึ้นมีลงบ้าง แต่สำหรับผมไม่ได้มองว่าชีวิตผมปัญหามันใหญ่อะไรเท่าไหร่นะ อืม อืม สำหรับบางคนมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ผมคิดว่าที่ผมทำมันได้ต่อ เพราะว่าผมรู้สึกดีกว่าด้วยซ้ำแม้มันจะเป็นความเครียดของการเตรียมข้อมูลในหัว เหมือนที่พี่โน้ตเล่าก็คือ ความเครียดของการแปลงข้อมูลสาร แล้วก็ทบทวนมันอยู่ในหัว เหมือนกับเล่นไปเรื่อยๆอ่ะมึงซ้อม อืม เพราะว่าพี่โน้ตเขาไม่ได้เป็นเหมือนแซนด์อัพเมืองนอกไงที่ว่ามึงจะมีคลับให้ลอง มึงไปลองโจ๊ก อืม มึงด้วยว่าอันไหนมึงต้องเติมอันไหนมึงต้องใส่พันลายมึงยังไม่แข็งอะไรเงี้ยพี่โน้ตเขากูคิดว่าพอเขาไม่มีคลับให้ลองเนี่ย ทุกอย่างมันต้องทบทวนในหัว และไอ้เนี่ยมันคือความเครียดคือ มึงไม่สามารถปล่อยได้จนกว่า มึงเล่าเรื่องนี้ให้ตัวเองฟัง แล้วมึงสามารถสัมผัสได้ถึงความตลกของมัน อันเนี้ยมันเป็นมุมของคนทำพอดแคสต์หรือคนทำแซนด์อัพที่คนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจว่ามันเครียดตรงไหน แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยถ้าผมไม่ได้ทำเนี่ยผมจะเครียดมากกว่าเพราะผมจะเวิ้งว้างอย่างน้อยผมได้มีอะไรยึดเหนี่ยวให้มันได้คิด มันมีอีกมุมหนึ่งที่ผมอยากจะพูดให้พี่บิ๊กคิดนะ อ่า ผมก็เคยเป็นแบบพี่บิ๊กอยู่ช่วงหนึ่ง ยังไง แต่ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นความเครียด เพราะฉะนั้นมุมที่ผมอยากจะพูดก็คือ ที่มันเป็นความเครียด เพราะว่าคนอื่นไม่ชอบให้พี่บิ๊กมีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่า มันเลยเป็นความขัดแย้งในความสัมพันธ์ เพราะว่าตอนผมเป็นอ่ะผมแฮปปี้มาก อืม ผมมีชีวิตอยู่คนเดียวไง ถึงแม้ว่าผมจะอยู่กับคุณพ่อใช่ไหมที่บ้าน อ่า แต่ว่าเราแทบไม่เคยคุยกัน อืม คือทุกขณะจิตผมอยู่ของผมคนเดียว อ่า ไม่มีใครมานั่งเตือนผมว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันเลย อืม เฮ้ยช่วงนี้บ่วงดูร่องรอยนะ อืม อะไรแบบเนี้ย อืม นึกออกปะ อืม อันนี้มันเป็นแค่การตั้งคำถามนะว่า มันคือความเครียดหรือมันคือมุมมองที่มันต่างกัน ผมเคยแบบไอเชี่ยหายใจเข้าคือคลิป YouTube กูต้องคนดูเยอะหายใจออกคือคลิป YouTube กูต้องคนดูเยอะ แล้วผมรู้สึกว่าชีวิตผมแฮปปี้มากคือกินอิ่มนอนหลับออกกำลังกายร่างกายแข็งแรง อืม นึกออกปะแบบ อ่า ตื่นมาแล้วแบบเชี่ยกูอยากทำคลิป YouTube อ่า มันเป็นแบบนั้นก็ ผมก็ไม่ได้จะสรุปว่ามันเป็นแบบไหนอะนะ แต่ว่านั่นแหละ คืออยากจะพูดให้เห็นหนึ่ง perspective ว่ามัน อืม เกี่ยวไหม อืม ผมคิดว่างานตรงนี้หรือวิธีการทำงานแบบนี้ที่จะต้องทบทวนเรื่องเล่าของตัวเองในหัวตลอดเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมแทบจะใกล้เคียงว่าผม treat การทำพอดแคสต์เหมือนทำแซนด์อัพเลยนะในมุมผมอะคือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผมพูดเลยว่าบางทีมันเป็นการคุยเล่นแล้วมันก็ไหลไปเรื่อยเปื่อยแต่ส่วนใหญ่อะถ้ามันมีพันช์ไลน์อะมันคือระหว่างอาทิตย์ที่ผมจะต้องนั่งเสพข่าวหรือพูดคุยกับคนแตกต่างหลากหลาย แล้วผมเอาเนื้อเรื่องมาประกอบมาพยายามเกลาแล้วก็เล่าให้ตัวเองฟังแล้วฟังเล่าฟังแล้วฟังเล่าอยู่อย่างนั้นนะจนกว่าผมจะพอใจ แล้วผมมีความเป็น OCD คือบางทีการที่จะเล่นมุกแค่1มุกหรือจะแซวให้บวก1ครั้งอะผมเพลย์ภาพนั้นนะในหัว 4-50 รอบอะไอ้เหี้ยจนกว่ากูจะได้แบบมีสมาธิกับการกินข้าว เวอร์ชันนี้เพอร์เฟกต์ ใช่มันเลยกลายเป็นทรงนั้น ซึ่งพี่โน้ตเขาแชร์มุมนี้ ผมว่ามันเป็นแค่หนึ่งเนื้อเรื่องสำหรับโชว์สแตนด์อัพล่าสุดของเขา แต่ในมุมของคนที่มันประสบเหมือนกันอ่ะมันแบบว่า ไอเชี่ยกูเข้าใจ กูเข้าใจคนหนึ่งอ่ะกูไม่รู้คนอื่นเข้าใจหรือเปล่าแต่กูเข้าใจมันอย่างรุนแรงว่า เนี่ยมันเป็นวิธีการทำงานของสมองเราแล้ว ผมดีใจผมแฮปปี้ที่ได้ทำตรงนี้ แต่มันก็ต้องแลกมากับความเหนื่อยในการที่เราต้องทำงานแบบนี้แหละ ซึ่งมันก็เลือกไม่ได้แต่ผมแฮปปี้ผมพูดเลยรวมๆผมแฮปปี้ อืม อ่า